ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้ผมมี Mesh Router รุ่นใหม่จากแบรนด์ Kudi มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 นะนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทไทยนะครับสหวิทยา OA HDOA นะครับตัวนี้ก็ออฟฟิศของเขาอยู่ที่กรุงเทพนะครับสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ค่อนข้างถือว่าเสถียรผมทดสอบอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับตัวนั้นจะเป็น WR 3000S นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นAX 3000 เป็น M 3000 นะครับแล้วก็โมเดล AX 3000 ตัวนี้ออกแบบมาให้เป็น Mesh Router นะครับลักษณะหน้าตาก็เป็นทรงกระบอกแบบนี้สามารถเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายนะสวยดีนะครับก็สามารถที่จะให้สัญญาณ Wi-Fi 6 ได้เร็วมีพอร์ต 2.5 กิกที่เป็น LAN พอร์ตด้วยนะเป็นรุ่น M 3000 นะครับโดยจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือสามารถที่จะเอามา Meshทำเป็นเครือข่ายในบ้านวางจุดไหนก็ได้ขอแค่สัญญาณเชื่อมหากันเขาก็จะ routing ก็คือเชื่อมสัญญาณระหว่างอุปกรณ์แต่ละตัวอัตโนมัตินะครับเป็น AX 3000 Wi-Fi 6 นะสามารถที่จะให้สัญญาณความเร็ว 2.4 กิกบน Wi-Fi 5 กิกนะครับแล้วก็574 Mbps บนคลื่นความถี่ 2.4 กิกนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะแล้วก็มี1พอร์ต 2.5 กิกเป็น uplink นะครับแล้วก็มีพอร์ต Gigabit พอร์ตอีก1แล้วก็มีช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับส่วนเรื่องของการเข้ารหัสก็มี WPA3 แล้วก็มี DNS มีการเชื่อมต่อ Cloudflare Google อะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงสามารถทำเป็น VPN Server ได้ด้วยนะครับกรณีที่เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้กับระบบของเรานะครับก็คล้ายๆกับรุ่น WR 3000 นะครับสังเกตดูหน้าตาตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดูสวยดีนะครับสีขาวด้วยนะฟังก์ชันอื่นๆของเขาก็ตามนี้ลองหยุดคลิปดูได้ครับก็เข้าใจว่าเป็น Mesh Wi-Fi Router ทั่วไปแต่จุดเด่นของยี่ห้อนี้ก็คือเขาบอกว่าด้วยความเป็นอัตโนมัติเขาจะหาเส้นทางแล้วก็จัดการเองอย่างที่เขาเขียนเอาไว้ตรงนี้นะลองกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปอ่านสเปคหน้าร้านนะเขาเขียนเอาไว้ละเอียดเลยนะครับสามารถที่จะ Auto Self Healing ก็คือหาเส้นทางสัญญาณเชื่อมต่อระหว่างตัว Mesh ในระบบได้ถ้ามี Mesh หลายตัวเขาจะหาเส้นทางอัตโนมัตินะครับเผื่อจะมี Mesh ตัวหนึ่งตายไปเขาก็เชื่อมอีกตัวหนึ่งได้นะครับ Super Fast Router แล้วก็สามารถที่จะวางได้ทั่วบ้านนะครับ Super Fast AX 3000 Wi-Fi 6 สามารถที่จะสตรีม 4K ได้สบายๆนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อมูลของเขานะอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัว Mesh Router Kudi ตัวนี้นะครับเป็นทรงกระบอกแบบนี้เลยด้านล่างก็เขียนสเปคเอาไว้ตามนี้นะครับตามที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะสามารถที่จะเชื่อมต่อใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องตั้งค่ารหัสนะครับเขาบอกว่ามีตัว Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi 2.4 ด้วย Wi-Fi 5 กิกด้วยก็ตามนี้แล้วก็มีรหัส Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อมือถือหรืออุปกรณ์เราเข้าใช้งานได้เลยนะครับก็เอาสาย LAN จากเราเตอร์มาเสียบด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่เป็นพอร์ต WAN นะครับพอร์ต WAN 2.5 กิกตัวนี้ไปเสียบเราเตอร์บ้านเราแล้วก็ตัวนี้เป็นพอร์ต LAN สามารถเชื่อมต่อเอาไปใช้ได้อีกนะครับกับสวิตช์เอาไปขยายพอร์ตต่อเพิ่มจำนวนพอร์ตได้มีปุ่ม Reset ปุ่ม DVPS แล้วก็มีช่องเสียบแจ็ค 5.5 มิลนะครับด้านหน้ามีไฟอยู่เล็กน้อยตรงนี้จะเป็นไฟของเขานะครับด้านบนตรงนี้ลอกพลาสติกออกเป็นช่องระบายความร้อนนะคล้ายๆกับเครื่องฟอกอากาศเลยคิดว่าน่าจะระบายความร้อนได้ดีแบบนี้นะครับด้านล่างเป็นลมเข้าลมเย็นเข้าข้างล่างลมร้อนออกข้างบนนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีสวยดีเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายนะครับตัวนี้จะเป็นสายอัพลิงก์จากตัวเราเตอร์ตัวนี้ไปหาเราเตอร์บ้านเรานะครับก็สามารถที่จะเสียบได้ง่ายๆอะแดปเตอร์ของเขามาเป็นขาแบนนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่12โวลต์1แอมป์ก็คือ12วัตต์นะครับตัวนี้ก็คิดว่ากินไฟน้อยเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะประมาณ12วัตต์นะครับมาพร้อมคู่มือ Quick Start นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการประกอบการวางไดอะแกรมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับคิดว่าไม่ยากครับผมสามารถสาธิตให้ชมได้เลยทั่วๆไปนะครับเราสามารถเชื่อมต่อตั้งค่าใช้งานได้ง่ายมากๆตัวนี้เป็น Quick Installation Guide การเชื่อมต่อก็เนี่ยครับตามนี้เลยสามารถเชื่อมได้เลยนะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้สามารถที่จะใช้งานกับแอป Kudi ได้เลยตามที่ผมรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้กับอีกตัวหนึ่งนะครับในการเชื่อมต่อใช้งานก็แค่ลากสาย LAN มาจากเราเตอร์บ้านนะครับของผมเป็นสายสีน้ำเงินลากมาจากเราเตอร์บ้านพร้อมแล้วนะครับจากนั้นก็เสียบตัวอะแดปเตอร์นะที่เขาแถมมาอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์เข้ากับด้านหลังเป็นพอร์ตแจ็ค 5.5 มิลนะครับก็โอเคตอนนี้ก็ถือว่าเขาก็น่าจะเปิดขึ้นมาแล้วสังเกตดูไฟนะครับจะเป็นไฟสีแดงก่อนระหว่างบูตนะรอเขาบูตสักครู่นะครับการใช้งานก็ง่ายมากใช้ผ่านแอปได้เลยตอนนี้ก็อุปกรณ์บูตขึ้นมาแล้วนะครับเราเตอร์ Kudi ใช้กับแอป Kudi นะผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณจะต้องติดตั้งแล้วก็สมัครใช้งานตอนนี้มือถือผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Macman 5 เป็น Wi-Fi บ้านนะครับผมเคยแอด WR 3000 มาแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ของผมปิดอุปกรณ์ไว้อยู่นะครับคราวนี้ผมจะเพิ่มตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น M 3000 เข้ามานะครับตัวนี้บูตอยู่นะผมก็สามารถที่จะเชื่อมมือถือเข้ากับ Wi-Fi ที่ตัวเราเตอร์ M 3000 ปล่อยออกมานะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ M 3000 ปล่อยออกมานี่นะครับก็จะเป็นชื่อนี้ Kudi B6FE 5G นะครับเราก็เชื่อมต่อด้วยรหัสใต้เครื่องนะครับเขาจะมีเขียนไว้อยู่ใต้เครื่องตรงนี้นะ Password 89697597นะครับพอใส่รหัสแล้วก็กดเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับเราจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อมือถือเข้ากับ Wi-Fi ที่ตัว Kudi Router ปล่อยออกมานะครับพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เข้าแอปปกติเขาจะเจอกันเองจากนั้นก็กลับไปที่แอปครับตัวนี้นะครับเห็นไหมมาแล้วครับแอป Kudi ก็จะเจอ Wi-Fi ที่เขาเชื่อมต่ออยู่เป็นรุ่น M 3000นะครับกดเชื่อมต่อได้เลยใส่รหัสผ่านเมื่อสักครู่ตัวเดิมครับเป็นรหัสผ่าน 89697597นะครับพอใส่ไปแล้วก็กดเชื่อมต่อเพื่อแอดนะครับมาแล้วผมสามารถแอด Mesh Router Wi-Fi ตัวนี้เข้ามาได้แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าผมจะใช้เป็นโหมดอะไรเขาจะมีโหมดให้ตั้งค่าในตอนแรกนะครับถ้าเกิดเป็น Mesh Router ก็คือเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อ Mesh ก็ได้เป็นจุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็สามารถ extend Wi-Fi ก็ได้หรือ ISP ก็ได้หรือเป็นแค่ Client เหมือนอุปกรณ์ตัวนึงไปเชื่อมสัญญาณมาแล้วมันกระจายต่อก็ได้นะครับผมก็จะใช้เป็น Mesh Router Wi-Fi คือตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ปล่อยให้สัญญาณไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นนะครับผมจะอุปกรณ์อื่นมาเชื่อมต่ออีกตัวนี้นะครับต่อไปตั้งเขตเวลาผมก็ตั้งเป็นกรุงเทพครับนี่คือเราเริ่มต้นตั้งค่าแล้วนะ DCP ชื่อโฮสต์เป็น M 3000นะครับ IPTV ไม่ต้องเปิดผมตั้งค่าผ่านมือถือได้เลยนะไม่จำเป็นจะต้องตั้งค่าผ่านคอมเหมือนยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นๆแล้วนะครับยี่ห้อนี้Kudi ทำออกมาได้ดีมากผมชอบตรงนี้แหละที่เขาสามารถอนุญาตให้เราตั้งค่าได้ทุกอย่างผ่านมือถือนะครับเนี่ยแม้แต่ตั้งค่าเริ่มต้นก็ผ่านมือถือเลยนะแล้วก็เสร็จเลยใช้งานได้เลยต่อไปครับผมจะตั้งค่า Wi-Fi เป็นชื่อนี้โดยไม่เปลี่ยนเลยนะเอาตามเดิมนี้เลยนะครับรหัสผ่านก็ตามเดิมนะครับหรือจริงๆเป็นรหัสผ่านของผมก็ได้จะได้จำง่ายนะครับผมก็ตั้งรหัสผ่านของ Wi-Fi แบบเดียวกันนะครับคลื่น 2.4กับขึ้น5 กิกก็เหมือนกันนำมาใช้เลยนะครับโอเคใช้งานการตั้งค่าก็จะประมาณนี้ครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะต้องเชื่อมมือถืออีกทีนึงนะครับเมื่อสักครู่เราเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ตอนนี้ Wi-Fi หลุดแล้วนะครับผมก็จะเชื่อม Wi-Fi 5 กิกเชื่อมอีกทีนึงผมไม่แน่ใจว่าเขาจะจำได้หรือเปล่าอาจจะต้องใส่รหัส Wi-Fi ใหม่นะครับนี่นะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ของผมเองนะครับคราวนี้โอเคผูกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ Kudi M 3000ตัวนี้ก็จะเป็น Mesh Router ที่ผมตั้งค่าเป็นตัวแรกเราสามารถกดบวกเพิ่มได้นะค่อนข้างนิ่งเลยนะครับทุกอย่างควบคุมผ่านตัวนี้ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นการประยุกต์ใช้ VPN การตั้งค่า VPN Server การเชื่อมต่อการตั้งค่าระบบล็อกอินอะไรประมาณนี้ก็ต้องทำผ่านหน้าเว็บผ่านเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์นะครับจะดีกว่าเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาทำฟังก์ชันตรงนั้นมาได้ไม่หมดเขาก็เลยให้เราเชื่อมต่อเว็บเบราว์เซอร์เข้าไปนะครับเพื่อตั้งค่าอีกทีนึงตัวนี้ก็เป็นชื่ออุปกรณ์นะครับรหัสผ่านอุปกรณ์ปกติรหัสผ่านก็รหัสผ่านที่เราใส่เมื่อสักครู่นี่แหละนะครับรายละเอียดอุปกรณ์ก็ตามนี้เขาก็จะลิงก์กลับเข้ามาหน้านี้นะครับผูกบัญชี Kudi กับบัญชีของเครื่องมือถือเครื่องนี้นะครับแล้วก็การแชร์อุปกรณ์แชร์ให้คนอื่นนะครับตรงนี้ก็เป็น Account ผมที่เป็นเจ้าของอยู่นะครับตัวอุปกรณ์ก็เข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วตอนนี้มี1ตัวคุณสามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้นะ
ตัวนี้มี Mesh หนึ่งตัวสามารถเพิ่มอุปกรณ์ใกล้เคียงเข้ามาในระบบเพื่อให้เขาดึงสัญญาณแชร์กันไปกันมาเพื่อที่จะเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มของเราเตอร์ทำงานร่วมกันแชร์สัญญาณกันก็ได้นะครับนี่คือข้อดีของ Kudi รุ่นนี้นะครับลองทดสอบความแรงในการ transfer ไฟล์ผ่าน Wi-Fi ของเราเตอร์ Kudi M3000 ตัวนี้นะครับผมก็จะเอาโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อกับ Wi-Fi 5G ที่เราเตอร์ Kudi ตัวนี้ปล่อยออกมานะครับหลังจากนั้นก็จะ transfer ไฟล์ระหว่างคอมพิวเตอร์กับ NAS นะครับอย่างที่เห็นตอนนี้คอมพิวเตอร์ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi Kudi B6FE-5G ตัวนี้เป็น Wi-Fi 5G ที่เราเตอร์ปล่อยออกมานะครับมาดูกันว่าคอมพิวเตอร์กับ NAS จะ transfer ไฟล์ผ่าน Wi-Fi ซึ่ง Network Gig ก็จะไปเชื่อมต่อกับ NAS อีกทีหนึ่งนะครับได้ความเร็วเท่าไหร่ก็หมายถึงความเร็วที่ Kudi Wi-Fi 5G ตัวนี้สามารถทำได้นะครับอย่างตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi 5G นะครับคลื่นที่คอมพิวเตอร์ผมเชื่อมต่ออยู่ก็จะเป็น Wi-Fi 6 นะครับตัวนี้นะอย่างที่เห็นเป็น Wi-Fi 6 AX 201 160 MHz นะครับก็ชัดเจนว่าเขาเป็น Wi-Fi 6 แล้วนะครับลองทดสอบความเร็วในการ Copy ไฟล์จากคอมพิวเตอร์ไปยัง NAS นะครับผ่าน Wi-Fi ของ Kudi M3000 นะครับความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ60ปลายถึง70นะครับก็นิ่งๆอยู่ประมาณนี้ขึ้นไป75ด้วยนะคิดว่าก็น่าจะทำได้ประมาณเท่านี้นะครับนี่คือ Wi-Fi ที่ Kudi ทำได้นะครับทดสอบความเร็วในการอ่านข้อมูลจาก NAS กลับมายังคอมพิวเตอร์บ้างนะครับมาดูว่าความเร็วจะเท่าไหร่ตัวนี้เป็นข้อมูลขนาด3 กิกนะครับขึ้นไป80-90เลยนะค่อนข้างสูงนะครับ90 เมกะไบต์เปอร์เซกมาดูทางเน็ตเวิร์กนิดนึงประมาณเกือบ800 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับ800 เมกะบิตเปอร์เซกนิ่งๆเลยนะ850ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างแรงเลยในการ transfer data นี่ก็เป็นการอ่านข้อมูลจาก NAS เข้าใจว่าการอ่านน่าจะเร็วกว่าอยู่แล้วเสร็จแล้วนะครับเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยนิ่งๆอยู่ที่ประมาณ830 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับอันนี้ก็เข้าใจว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรื่องการ transfer ไฟล์ผ่าน Wi-Fi ของ Kudi M3000 ก็ถือว่าเร็วและแรงดีเสถียรดีด้วยนะครับผมก็จะเอามือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi เมื่อสักครู่นะครับจากนั้นก็จะทดสอบสปีดแต่ว่าอินเทอร์เน็ตของผมไม่ได้แรงนะครับก็อาจจะอั้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของผมนี่แหละแต่ขอโชว์ให้ดูนิดนึงว่าเขาขึ้นไปเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็น True เครือข่ายของ True นะอินเทอร์เน็ต True ของผมขึ้นไปปื๊ดเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเต็มของผม350 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับไม่ต้องห่วงความเร็ว Wi-Fi ของเขาเกินนี้อยู่แล้วนะครับแค่ทดสอบให้ชมนิดนึงนะครับก็ทั้งดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดเท่ากัน350 เมกก็เต็มนะครับประมาณนี้ขอลองทดสอบกับฟรีไฟล์นิดนึงครับว่าเครือข่ายจะมีกระตุกมีหน่วงบ้างหรือเปล่านะครับโอ้โหลงมาพร้อมกันยังไม่ได้ปืนเลยนะครับพอได้ปืนก็ลุยเลยปรากฏว่าปืนไม่ค่อยแรงครับแล้วก็กระสุนหมดเร็วด้วยโอเคถือว่านิ่งดีครับไม่กระตุกนะผมลองเล่นไปเรื่อยๆหมุนกล้องเร็วๆก็ถือว่าโอเคกับ iPhone 13 Pro Max นะครับตอนนี้ยังได้ปืนธรรมดายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวนี้ยังไม่แรงนะครับก็ถือว่าโอเคยิงระยะเผาขนโอ้เติมเลือดก่อนครับอย่างด่วนเลยถ้าเกิดว่าเลือดลดให้รีบเติมนะครับสำหรับเกมฟรีไฟล์มีโอกาสรอดสูงอย่างที่เห็นแล้วก็รีบเก็บพวกเสื้อเกราะแล้วก็อาวุธต่างๆนะครับวิ่งผ่านให้หมดโดนยิงก็กลับไปกลับมาครับแล้วก็หาจังหวะนิดนึงย้อนกลับมายิงนะครับปืนยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็ค่อยๆเก็บไปครับตามยิงก็ได้นะครับแล้วก็พยายามเพิ่มเลือดครับมาอีกแล้วตอนนี้ช่วงเริ่มต้นจะค่อนข้างคนเยอะหน่อยนะครับมาอีกแล้วต่อเนื่องครับบางทีจังหวะโชคดีคือเขาไม่เห็นเรานะครับผมก็ตัดเป็นช็อตๆมาให้ชมจริงๆเล่นค่อนข้างนานนะครับเล่นไปเรื่อยๆบางจังหวะถือว่าได้เปรียบครับยิ่งคนวิ่งหนีเนี่ยยิ่งต้องรีบเผด็จศึกนะครับปืนจะต้องเป็นปืนที่สามารถซูมได้จะดีกว่าอย่างที่เห็นหลบแล้วก็ยิงครับรีบเผด็จศึกนะครับอย่างตอนนี้ได้ปืนใหม่ละผมวิ่งเก็บสะสมเสื้อเกราะแล้วก็ปืนนะครับตอนนี้ได้ปืนพลาสมามาถือว่า
ค่อนข้างอัตโนมัติแล้วก็เล็งได้แม่นครับตอนนี้ฟรีไฟเป็นภาษาไทยแล้วนะครับเสียงภาษาไทยผมชอบมากๆแล้วก็เล่นสนุกเล่นบนคอมก็สนุกเล่นบนมือถือก็สนุกครับจังหวะนี้โดนข้างหลังครับมาเยอะมากมาหลายทางเพราะว่าพื้นที่มันแคบลงนะครับแต่ก็ต้องหาจังหวะดีๆเติมเลือดตลอดแล้วก็หลบให้เร็วครับอย่างที่เห็นหลายๆจังหวะต้องรีบหยุดไม่ต้องตามยิงก็ได้แล้วก็เติมเลือดอย่างด่วนครับเลือดต้องเต็มตลอดนะครับโอ้มาละอย่างที่เห็นนี้ก็มาทุกทิศทางเลยนะครับตอนนี้พื้นที่ก็แคบลงมาเรื่อยๆแต่ละช็อตของผมเนี่ยจะต้องเร็วแล้วก็ตามเก็บให้จบครับอย่างเช่นตัวนี้ปืนผมก็เกือบหมดแล้วนะพลาสมาเกือบเต็มแล้วนะครับตอนนี้เต็มละต้องปล่อยสักพักหนึ่งยิ่งช็อตเขาวิ่งหนีเนี่ยเราต้องรีบเก็บนะครับปืนดีได้เปรียบแล้วก็เลือดเยอะพลังสูงเสื้อเกราะดีนะครับตามเก็บเสื้อเกราะให้เยอะๆที่สุดเท่าที่ทำได้เราจะสามารถที่จะทนอยู่นานแล้วก็เลือดลดช้านะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามที่จะวิ่งตลอดนะเล่นเกมนี้โอเคใช้เวลาประมาณ10 กว่านาทีนะครับเก็บไปเรื่อยๆวนไปถ้าเกิดว่าเราปืนดีแล้วก็เสื้อเกราะดีเตรียมตัวดีรวมทั้งเน็ตเร็วเสถียรไม่กระตุกนะครับถือว่ามีโอกาสชนะแน่นอนครับอย่างที่เห็นจากที่ทดสอบนะครับ Mesh Wi-Fi Router Kudi ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำได้ดีพอสมควรนะครับเป็นตัวที่ราคาไม่แพงนะราคา 1,500 ถึง 1,800 แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับผมลองทดสอบแล้วก็ถือว่าเสถียรดีเขาเน้นสัญญาณแรงแล้วก็เสถียรนะเท่าที่เล่นเกมเท่าที่transferไฟล์มาการtransferไฟล์ก็ถือว่าเสถียรเป็นหลักนะครับความเร็วไม่ได้สูงปี๊ดมากเท่าไหร่แต่ก็ทำได้ในมุมของความเสถียรสัญญาณนิ่งมากแล้วก็เล่นเกมไม่มีสะดุดนะครับการเล่นเกมถือว่าไหลลื่นดีตามที่ผมทดสอบไปก็เป็นตัวเลือกนะที่ราคาจับต้องง่ายนะครับสามารถที่จะเอามาเป็นตัวหลักเป็นตัวสำรองทำเมชตัวบ้านวางไว้ชั้นต่างๆตำแหน่งต่างๆเขาก็จะหาเส้นทางหาช่องทางในการคุยกันเองนะครับเพื่อที่จะคุยให้ครบทุกตัวแล้วก็ส่งสัญญาณมาหาตัวหลักซึ่งเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านนะครับอย่างผมทดสอบผมก็จะเอาตัวเนี้ยเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านแล้วก็เอาตัวอื่นๆอย่างผมมี WR 3000S ก็จะเอามาเป็นตัวที่สำรองจากตัวนี้ไปอีกทีนึงแล้วทดสอบดูว่าการเชื่อมต่อระหว่าง Mesh Wi-Fi ตัวโหนดของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมก็มองว่าโอเคดีนะราคานี้ถือว่าซื้อมาหลายๆตัวแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านที่ออฟฟิศแล้วก็อาจจะเป็นที่หอพักก็ยังได้เลยนะครับก็ถือว่าเอามาทดสอบและรีวิวให้ชมกันนะครับ